guys สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Anne's channel วันนี้นะคะอันจะมาพูดถึงเพลงวันเกิดในภาษาสวีดิชกันนะคะประเทศสวีเดนเนี่ยจะมีเพลงวันเกิดเป็นของประเทศเขาเองนะคะเขาจะไม่ยืมมาจากเพลงในภาษาอังกฤษอันสังเกตเนาะว่าคนสวีดิชส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบร้องเพลงเพราะว่าเขาจะมีเพลงในแบบสถานการณ์ต่างๆอย่างเช่นว่าก่อนที่เราจะดื่มเวลาแบบมีงานปาร์ตี้อะไรเงี้ยก่อนจะดื่มเขาก็จะมีเพลงก่อนดื่มอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้นะคะเราจะมาลองฝึกร้องเพลงวันเกิดในภาษาสวีดิชกันนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเวลาไปงานปาร์ตี้ของเพื่อนสวีดิชนะคะก็สามารถร้องตามเขาได้ค่ะเรามาเริ่มร้องเพลงกันเลยค่ะ Jag må leva Jag må leva Jag må leva ut i 100 år Javisst ska hon leva Javisst ska hon leva Javisst ska hon leva ut i 100 år Och när hon har levat och när hon har levat När hon har levat ut i 100 år Ja då ska hon hutas Ja då ska hon hutas Ja då ska hon hutas på en skottkärra fram เราจะมาเริ่มกันที่ประโยคแรกนะคะจะร้องว่ายาโมฮุเลวะ2 รอบนะคะคำว่าฮุนตัวนี้ก็คือเป็นตัวแทนของสรรพนามผู้หญิงนะคะแต่ถ้าเราจะร้องให้กับผู้ชายเนี่ยเราจะใช้คำว่าฮันนะคะหรือถ้าเราจะร้องให้เพื่อนเราที่เป็นคนคนเดียวหรือว่าคุณนะคะจะใช้คำว่าดูค่ะหรือถ้าเราเนี่ยไม่อยากจะบอกเพศนะคะก็อาจจะใช้คำว่าเฮนก็ได้ค่ะมันจะเป็นคล้ายๆกับ neutralหญิงก็ได้ชายก็ได้นะคะประโยคแรกนะคะยาโมงฮุนเลียวะแปลว่าใช่เธอจะต้องมีชีวิตอยู่นะคะและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะร้องว่ายาโมงฮุนเลียวะอุติฮุนดราเดโอร์แปลว่าใช่คุณจะต้องมีชีวิตอยู่จนถึง100 ปีนะคะและหลังจากนั้นเราจะร้องว่ายาวิสกาฮุเลียวะ2 รอบอันนี้จะเป็นการย้ำว่าใช่คุณจะต้องมีชีวิตอยู่นะคะแล้วก็ร้องอีกทีก็คือยาวิสกาฮุเลียวะอุติฮุนดราเดโอก็คือใช่คุณจะต้องมีชีวิตอยู่จนถึง100 ปีค่ะส่วนประโยคถัดไปนะคะเราจะร้องว่าโอแนฮุนฮาเลียวัตนะคะประโยคนี้เราจะร้อง2 รอบเนี่ยแปลว่าเมื่อคุณนะคะมีชีวิตอยู่นะคะแล้วประโยคถัดไปเนี่ยก็จะร้องว่าโอแนฮุนฮาเลียวัตอุติฮุนดราเดโอนะจะแปลว่าเมื่อคุณเนี่ยมีชีวิตอยู่จนถึง100 ปีนะคะแล้วประโยคถัดไปจะร้องว่ายาโดสกาฮุนฮูตัสนะคะ2 รอบนะคะประโยคนี้จะแปลว่าใช่คุณจะถูกยิงนะคะและประโยคสุดท้ายเนี่ยจะร้องว่ายาโดสกาฮุนฮูตัสpå en skottkärra fram นะคะประโยคนี้จะแปลว่าคุณเนี่ยจะถูกเข็นไปรอบๆในรถสาลี่หรือว่ารถเข็นล้อเดียวนะคะเพื่อนๆบางคนนะคะก็อาจจะถามแอนได้ว่าเฮ้ยทำไมเขาร้องว่าคุณจะถูกยิงอะไรอย่างนี้คะจริงๆแล้วคำว่า hutas ตัวนี้นะคะมันจะมี2 ความหมายนะคะความหมายแรกเนี่ยมันจะแปลว่ายิงส่วนความหมายอีกอันนึงมันจะแปลว่าผลักนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยในเพลงไม่ได้หมายความว่าเขาจะถูกยิงจริงๆนะคะแต่ว่าคือเขาแค่ร้องให้มันแบบสนุกสนานแล้วก็มันเป็นคำเขาเรียกว่าอะไรนะพ้องรูปพ้องเสียงเท่านั้นเองค่ะจริงๆแล้วนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะร้องแค่ท่อนแรกท่อนเดียวนะคะที่เป็น4 ประโยคนะคะมันจะร้องว่ายาโมฮุเลียวะยาโมฮุเลียวะยาโมฮุเลียวะอุติฮุนดราเดโอร์ยาวิสกาฮุเลียวะยาวิสกาฮุเลียวะยาวิสกาฮุเลียวะอุติฮุนดราเดโอร์หลังจากทุกคนนะคะร้องเพลงวันเกิดให้กับเจ้าของวันเกิดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีคนใดคนหนึ่งนะคะที่เป็นผู้นำในงานปาร์ตี้นั้นเนี่ยจะพูดว่าเอ็ดฟิฟาดิเลียเวเฟอร์นะคะแล้วก็ตามด้วยชื่อเจ้าของวันเกิดแล้วก็ตามด้วยฮุเลียเวฮิปฮิปหลังจากนั้นนะคะคนอื่นที่เป็นผู้ตามเนี่ยก็จะพูดคำว่าฮุรา4 ครั้งนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าแอนเนี่ยเป็นผู้นำในงานนั้นเนี่ยแอนก็จะพูดว่านะคะเอ็ดฟิฟาดิเลียเวเฟอร์เฮนเนฮุเลียเวฮิปฮิปและคนในงานนะคะก็จะตอบแอนกลับมาว่าฮุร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 านั่นเองค่ะแอนหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะได้มีโอกาสนะคะเอาเพลงวันเกิดในภาษาสวีดิชเนี่ยไปใช้ในงานวันเกิดของเพื่อนๆคนสวีเดนกันนะคะถ้ายังไงแล้วเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Hej då